ออกแบบ Work Surface บน S21 ใน60วินาทีการออกแบบ Work Surface มันสามารถช่วยให้คุณทำงานง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นกับการคุณสามารถจะดีไซน์สโคปของงานได้ไม่สับสนในการเปลี่ยนหน้าเยอะๆวิธีการก็ง่ายมากกดที่ปุ่ม Overview กดที่ Edit คุณสามารถใช้วิธีการ drag and drop หรือจิ้มแล้วเลื่อนครับต้องการกรุ๊ปขึ้นมาไว้ก็กดเข้ามาไว้ตรงนี้ง่ายมาก Aux ก็ได้ Master ก็ได้หรืออยากจะเปลี่ยนทั้งพาร์ทกดไปที่ Edit Bank แล้วก็ Swap Bank สามารถเลื่อนจากหน้าจออีกหน้าจอลงมาได้เป็นแค่นี้เสร็จแล้ว